ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้คงจะต้องพูดถึงวงการมวยไทยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากที่คนดังแล้วก็อดีตยอดมวยไทยอย่างสามารถพยัคฆ์อรุณได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์วงการมวยไทยในสื่อโซเชียลนะคะแล้วก็เป็นการวิพากษ์วิจารณ์ต่อเนื่องไปยังสื่อดังๆหลายค่ายด้วยกันนะคะวันนี้มีข้อความหนึ่งที่น่าสนใจก็คือมวยไทยถึงขีดตกต่ำที่สุดแล้วจริงหรือนะคะเราอยู่กับคุณสามารถพยัคฆ์อรุณนะคะวันนี้ก็นั่งพูดคุยในรายการตอบโจทย์กับเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะพี่มาศคะพี่มาศสิ่งที่พี่มาศได้สะท้อนออกมามันเหมือนกับเป็นการปลุกวงการมวยไทยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งไหมคะจริงๆเราก็ไม่ได้คิดอะไรเราที่เราลงไปตรงนั้นคือเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยทุกวันนี้มวยไทยมันตกต่ำมากถึงขนาดนี้เลยคือพูดง่ายๆทุกวันนี้มันไม่มีความศักดิ์สิทธิ์ละของวงการมวยไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนดูเรื่องการตัดสินทุกอย่างมันตกต่ำมากจริงๆที่เราก็เลยระบายออกมาฮะค่ะมี2ประเด็นที่พี่พูดก็คือการตัดสินของกรรมการอันนั้นส่วนสำคัญครับส่วนสำคัญที่พี่บอกว่าทำให้มวยไทยถึงขีดตกต่ำเพราะว่าเวลาเราเข้าไปดูกลายเป็นเราไม่รู้ว่ามีมาตรฐานการตัดสินแบบไหนใช่เพราะอย่างผมเองทุกวันนี้ผมบอกเลยว่าผมไม่เคยเข้าไปดูมวยมาหลายปีแล้วทุกวันนี้ผมจะไปดูมวยก็เฉพาะที่มีมวยผมต่อยแล้วผมก็จะดูเฉพาะมวยผมคู่เดียวคู่อื่นผมก็จะอยู่ข้างนอกจะไม่ไปนั่งดูเพราะเราไปนั่งดูแล้วเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นนักมวยทำไมเราดูมวยไม่เป็นแล้วเดี๋ยวนี้ทั้งที่เราดูมวยไอ้ตัวนี้มันชนะเยอะแยะทำไมราคาไปอยู่ตรงนู้นที่นี่เราดูในความรู้สึกของคนทำมวยคนอนุรักษ์ศิลปะมวยไทยถามว่าเราดูแล้วเราไอ้นี่ชนะเยอะแยะแต่ทำไมตัวที่โดนเตะโดนอะไรทำไมราคามันไปต่อถึงขนาดนั้นมันเท่ากับเราดูมวยไม่เป็นแล้วไอ้นักมวยอย่างผมดูมวยไม่เป็นและไอ้พวกคนที่เข้ามาดูมวยเพื่อมาดูศิลปะแม่ไม้มวยไทยไอ้พวกนี้คือหายหมดทุกวันนี้เพราะเขาเข้ามาเขาก็ดูไม่เป็นเหมือนผมเหมือนกันบางทีเขาดูว่าไอ้ตัวนี้เตะเอาต่อยเอาอะไรแต่พอมาโดนจับในล้มอยู่ล่างที2 ทีแพ้เลยคือคนพวกนี้หายออกไปหมดแล้วฮะหายากแล้วทุกวันนี้คนที่จะเข้ามาดูมวยคือต้องเข้ามาเล่นไอ้เข้าไปดูศิลปะแม่ไม้มวยไทยไม่มีผมบอกได้เลยว่าทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นใหม่คนรุ่นเก่าเนี่ยหายไปเยอะนักมวยรุ่นเก่าอย่างพวกผมรุ่นผมเนี่ยเมื่อก่อนรายการใหญ่เขาจะแห่กันไปดูแต่ทุกวันนี้ไปจะไม่เห็นใครละก็เห็นแต่นักมวยใหม่ๆที่เราไม่รู้จักนะการตัดสินทุกวันนี้พี่บอกว่ากรรมการดูที่หน้าเสือหมายความว่ากระแสของเซียนมวยในสนามแบบนั้นเหรอคะก็คือทุกวันนี้เซียนเป็นตัวนำกรรมการถ้าเซียนพวกเซียนเนี่ยเขาจะดูอนาคตบางที3 ยกเนี่ยสมมุตินะครับว่าไอ้น้ำเงินเนี่ยเตะข้างเดียวเลย3 ยกแต่ไอ้แดงเนี่ยอยู่ค่ายใหญ่ราคาไม่ไปเตะยังไงก็ไม่ไปอาจจะโอเคไปอาจจะนิดหน่อยราคาแค่2-1และทางค่ายใหญ่เนี่ยก็คือรอยก4ออกมาปั้มตีที2 ทีหักล้มปั๊บราคาไหลเลยทีนี้ไป7-8-1 10-1และตัวที่เตะไปนะคือ3 ยกเนี่ยคือไม่มีผลผมก็ไม่รู้ว่าอันนี้เราไม่ได้เจาะจงใครคือเราพูดตามความเป็นจริงว่ากรรมการทุกวันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาให้คะแนนกันแบบไหนให้ที่ลูกแข็งแรงเปล่าบอกออกมาเลยว่าให้ลูกแข็งแรงเราจะได้ทำมวยโดยที่ว่าเฮ้ยลูกอื่นไม่ต้องไปเล่นละไอ้เตะพวกลูกสวยๆศิลปะมวยไทยไม่ต้องไปเล่นเราก็จะเอาลูกแข็งแรงที่เราไม่รู้ว่ากรรมการเขามีจุดตรงไหนของเขาที่ว่าให้คะแนนยังไงแต่ความรู้สึกผมคือเขาให้คะแนนตามราคาตามเซียนบางทีมวยไม่ได้แพ้ชนะอะไรเลยราคาไป10-1อันนี้ก็คือพูดเหมือนกับว่ากระทบไปถึงคนที่มีน้ำจิตน้ำใจอยากจะทำมวยจริงๆแล้วพอมาเจอการตัดสินแบบนี้ค่ายเล็กๆตายหมดฮะตอนนี้ค่ายเล็กๆการที่จะทำค่ายมวยมาค่ายมันไม่ได้ลงทุนน้อยๆนะไอ้ลงทุนทำค่ายเนี่ยอาจจะไม่เยอะอย่างตามบ้านนอกตามต่างจังหวัดเนี่ยอาจจะสัก3-4 แสนทำได้ละเพราะที่ของเขาเองมีหลังคามีกระสอบเวทีนิดหน่อยได้ละ3-4 แสนมาหนักตรงเลี้ยงสมมุติว่ามีมวย10 คนกินวันเท่าไหร่เช้าเย็นไหนจะบำรุงไหนจะเจ็บป่วยค่าเรียนหนังสือของเด็กค่ายเล็กๆอยู่ไม่ได้ฮะต้องพับเสือถอยไปถ้าสงสารนักมวยก็คือนักมวยขายค่ายใหญ่ไปก็ได้ทุนคืนมันประมาณนั้นครับพูดถึงถ้าเกิดเปรียบเทียบกับสมัยก่อนการตัดสินของกรรมการพี่เห็นชัดเจนว่าเขาดูแม่ไม้มวยไทยเขาดูที่อาวุธ
ดูความสวยงามดู ค่ะ เตะเข้าไม่เข้าเขาไม่ได้ดูลูกแข็งแรงเหมือนปัจจุบัน แต่ว่าปัญหามันอาจจะเกิดจากว่ามันไม่มีใครที่ไปเป็นตัวกำหนดมาตรฐานหรือว่า ใช่ ชี้ ฮะ การตัดสินของกรรมการแต่ละไฟต์แต่ละนัดว่ามันถูกต้องตามกติกาไหมเหมือนกับกีฬาอื่นถ้าเกิดกรรมการตัดสินไม่ดีเนี่ยเขาก็จะมีคณะกรรมการดู ฮะ มวยไม่มี มวยไม่มีฮะแล้วทุกวันนี้กรรมการทุก ค่ะ เวทีเหมือนกันหมด ให้ลูกแข็งแรงเหมือนกันหมด ไม่ว่า ค่ะ จะล่ามเนินลุมพินีช่องเจ็ดสีอ้อมน้อยทุกที่ฮะให้เหมือนกันหมด อืม เพราะฉะนั้นมวยผมถึงบอกว่าศิลปะมวยไทยมันหายแน่นอน ค่ะ เพราะออกอาวุธไปมันก็ไม่ได้อะไรคือทุกวันนี้มันก็ต้องปั้มกันอย่างเดียว อืม ก็ผมถึงพูดตลอดว่า ถ้าจะดูศิลปะแม่ไม้มวยไทยเนี่ยดูต่างชาติเถอะอย่ามาดูมวยไทย ค่ะ เพราะถ้าจะดูมวยไทยต้องดูมวยปั้มอย่างเดียว อืม เขาไม่กล้าออกศิลปะแม่ไม้มวยไทยแล้วครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้สนามมวยมีผู้ชมน้อยลง ใช่ อย่าง ฮะ ที่พี่บอกว่าเดี๋ยวนี้เก็บค่าตั๋วได้เต็มที่ก็ล้านกว่าบาท ถ้าเทียบกับ ราย เมื่อก่อน ล้านกว่าบาท 3-4 นี่รายการใหญ่ด้วยนะ ค่ะ อย่างทุกวันนี้ถ้ารายการใหญ่ยังไม่ใหญ่มาก เอาแค่ว่า พอประมาณ อย่างน้อยๆก็ต้องมี 400 ขึ้นค่าตั๋ว ค่ะ ถ้ารัฐมาเปรียบเทียบระหว่างค่าดู 400 บาทของมวยยุคนี้ ค่ะ กับยุคผมสมัยนั้น ค่าดูประมาณ 180 170 180 รุ่นผมนี่170 180 ยังเก็บเป็นล้านฮะแต่มาทุกวันนี้ถ้า 400เนี่ยเก็บเต็มที่กับคนไทยนะ ค่ะ ผมว่าไม่เกิน 6-7 แสนบาท อืมมันอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่มีการถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์เยอะขึ้นหรือเปล่า เลยให้ทำให้คนเข้าไปในสนามมวยน้อยลง อันนี้น่าจะ ม เป็น วย ปัจจัย ที่ถ่าย นะคะ ทอดเนี่ยก็คือมันแค่มวยระดับ ค่ะ เกรด B ไม่ได้เกรด A เพราะถ้าจะเอาเกรด A มาเนี่ยอย่างสมมุติว่าอย่างทุกวันเนี้ยถ้ารายการใหญ่เก็บ 500เนี่ยคือไอ้พวกนี้เกรด A คือเป็นคู่เอกได้ทุกคู่ แต่ไอ้มวยตู้ที่ถ่ายทอดพวกนี้ส่วนมากก็มวยค่าตัวเต็มที่ก็ประมาณ 20,000 กว่าบาท อืม ไม่เกิน 30,000 น้อยมาก นะฮะเพราะฉะนั้นมันผมว่ามันก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับไอ้ที่มวยตู้ ค่ะ ที่มีการถ่ายทอดกันทุกช่องทุกวันนี้นะผมว่ามันสาเหตุหลักมาจากการตัดสินแล้วคนดูมวยไม่เป็น ตัดสินของกรรมการ แล้วเข้าไปพวกต่างจังหวัดเข้ามาคือโดนล้อมกินหมด อืมคราวนี้ในบรรดาค่ายมวยด้วยกัน มันจะมีวิธีทางไหนไหมคะว่าให้จับมือกันแล้วก็ร่วมกันพัฒนาหรือว่ามีการเสนอทางออกสำหรับบรรดาค่ายมวยเองไหมคะ มันผมว่ามันยากฮะ ค่ะ แล้วอย่างไอ้พวกค่ายต่างจังหวัดอย่างเงี้ยมันก็จะเข้ามาทีมันก็ค่าใช้จ่าย ค่ะ แล้วเราไม่รู้จะไปประสานกันยังไง มันต้องมีใครประสานสักคนหนึ่งแล้วมาคุยกันว่าทุกวันนี้ให้คะแนนอะไรยังไงแบบไหน ค่ะ ทุกวันนี้มันไม่มีฮะมันก็มีค่ายใหญ่อยู่ไม่กี่ค่าย แล้วค่ายพวกนี้ก็เป็นตัวกำหนด อืม ว่าแพ้ชนะคือค่ายพวกนี้ สรุปแล้วค่ายมวยไม่มีสิทธิ์ไม่มีอำนาจต่อรองอะไรใดๆเลย เราเป็นหัวหน้าค่ายเราก็ต้องฟังโปรโมเตอร์ ค่ะ ทั้งที่เราเลี้ยงนักมวย แต่เราไม่มีสิทธิ์โปรโมเตอร์จะเอาต่อยวันไหนเมื่อไหร่จะดองจะให้หยุดยังไงมันอยู่ที่โปรโมเตอร์ ผมถึงบอกว่าทุกวันนี้นักมวย หัวหน้าค่ายมวยไม่มีสิทธิ์อะไรเลย มันขึ้นตรงกับโปรโมเตอร์ โปรโมเตอร์เองก็แย่ถ้าเกิดเก็บค่าตั๋วได้น้อย ใช่ครับ ก็กระทบถึงค่ายมวย ถึง อีก ค่ายมวย เพราะถ้าเก็บน้อยโปรโมเตอร์จ่ายเยอะก็เข้าเนื้อโปรโมเตอร์อีก ค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเฉลี่ยกันตามเกรดไป จริงๆ คนที่เข้าไปดูอย่างที่พี่บอกว่าส่วนใหญ่เข้าไปพ ต้อง นั ไป น เล่นฮะ ไป ต้องไปเล่น มันก็ไม่มีทางแก้วัฒนธรรมแบบนี้ได้ ก็ต้องเป็นแบบนี้ก็ต้องยอมรับสภาพของ ก็นั่น ความ แหละผม ที่ ถึง ต้อง บอก น้อยเนื้อต่ำใจแบบนี้ไปใน คน การ มั ตั น ด ถึ สิ ง น ต้องมันเลิกไปเยอะฮะ ค่ะ เพราะเขาไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรเลย แล้วเขาก็ทำมวยทำเพื่ออะไรทำไปก็สู้เขาไม่ได้ พวกนี้ค่ายแบบค่ายเล็ก ๆ ก็คือ ค่อยๆ เลิกไปทีละค่ายสองค่ายไอ้ค่ายไหนที่มีมวยเก่งอยู่สักตัวสองตัวไปขายค่ายใหญ่ เอานักมวยไปขายค่ายใหญ่เขาก็เลิก ฟังดูเหมือนวิกฤตแล้วนะ วิ คะสำ ก ห ฤ รั ต บ ฮะ ค่าย ผม มว ว่าย ต่ำสุดแล้วตอนนี้ ถามจริงพี่ว่าทุกวันนี้ถ้าพี่บอกว่า เจอการตัดสินแบบนี้ไม่ชนะเงินรางวัลก็อาจจะไม่ได้เท่าแชมป์ ฮะ พี่ก็มาหารายได้จากการเปิดสอนมวยเป็นหลัก ก็ถาม เป็นยังไงบ้างคะรายได้ในส่วนนี้ ของผมไม่ได้มา อืม อะไรกับนักมวยตรงนี้ เพราะจริง ๆ นักมวยของผมเนี่ยผมต่อยโดยหลักๆทั่วๆไปเขาจะหักกัน 50-50 ค่ะ แล้วทุกวันนี้ค่าตัวสมมุติว่ามวยพอเริ่มจะเก่งหน่อยก็เอาค่าตัวแค่ 30,000 อืม 30,000นี่ถือว่า
เยอะแล้ว เยอะนะตอนนี้ 30,000 40,000 ค่ะ 50เนี่ยนักมวยก็ได้10,000 กว่าบาท 20,000 มันน้อยมากฮะ อืม แต่อย่างของผมเนี่ยผมจะให้นักมวย 70 เลยผมจะเอาแค่ 30เราต้องมาทำอะไรค่าอาหารค่าบำรุงค่าเทรนเนอร์เพราะเราต้องจ้างเทรนเนอร์ ค่ะ ก็คือแทบค่ายมวยอย่างที่ผมทำเนี่ยผมจะไม่ได้อะไรกับนักมวย อืม เรา สิ่ง ทำ ห เพ นึ่ ราะ ง ว่า คือเปิดสอนชาว ส ต่า อน ง ชาว ชาติ ต่างสอนเด็กไทยด้วย อืม สอนทุกคนที่สนใจที่จะมาเรียนมวยไทย แต่เราก็จะเน้นไปทางต่างชาติเยอะมากกว่า เพราะต่างชาติเราจะคิดได้แพงขึ้น ค่ะ ถ้าเกิดย้อนกลับไปบรรยากาศในวันนายขนมต้ม 17 มีนาคม ฮะ ซึ่งมีชาวต่างชาติ วันนั้น มาร่วมไหว้ครูกัน เป็น เยอะ พัน แยะ ฮะ มาก เป็นพันคนวันนั้น ค่ะ มั มัน น ก็ สะท้อนอะไรไหมภาพที่มันเกิดขึ้นมันทำให้พี่มองเห็นอะไรในอนาคตของวงการ ถามว่า มวยไทยต่อไปไหมคะ ต่อไปเนี่ยไอเราจะพูดว่าต่อไปเนี่ยมวยไทยมันน่าจะเป็นของต่างชาติ เพราะคือเขาพยายามเขาทุ่มเทเขายอมบินมาเพื่อมาไหว้ครูมาครอบครู แต่กับคนไทยมันแทบจะไม่สนใจ อืม มันก็อย่างที่บอกว่ามันดีสำหรับต่างชาติ และมวยไทยทุกวันเนี้มวยใหญ่ๆก็ไปต่อยต่างประเทศกันหมด ค่ะ เพราะเมืองไทยมันไม่มีคู่ต่อสู้ที่รองรับ เพราะมวยใหญ่บ้านเรามันหายากมากฮะอย่างถ้าเกิน150ไปนี่หายากแล้วฮะ ค่ะ มันก็ดีกับชาวต่างชาติ ดีกับนักมวยไทยที่ว่าได้ไปต่อยต่างชาติ แต่กับวงการมวยเมืองไทย มันยิ่งจะค่อยๆหาย อืม ผมไม่แน่ใจว่าอาจจะอีก10 ปี อาจจะไม่มีการจัดมวยก็ได้ มวยไทยมันก็อาจจะไปต้องไปจัดต่างประเทศ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นธุรกิจที่ทำให้โปรโมเตอร์รวยกันไปเยอะแยะแล้ว มีทัวร์นาเมนต์ที่เอามวยไทยไปต่อย ฮะ ค่าตัวเป็นล้านๆแล้วตอนนี้ ตอนนี้ถ้าต่างชาติถามว่าถ้าต่อยบ้านเรา ค่ะ ค่าตัวอาจจะแค่มวยใหญ่นะต่อยบ้านเราเนี่ยอาจจะแค่สัก 20,000 ถึง 30,000 บาท ถือว่าเยอะนะมวยใหญ่ ค่ะ แต่ถ้าไปต่อยต่างประเทศเขามีแสนขึ้น อืม แล้วพวกนี้ถ้าไปโชว์ไปต่อยให้เขาดู4-5 ครั้งค่าตัวมันขึ้นแน่ ต่อยทีอย่างสมมติอย่างบัวขาวต่อยทีเป็นล้าน อย่างไซโยก พวกยอดแสนใกล้พวกนี้ต่อยทีมี 6-7 แสนทั้งหมดฮะ ประเทศที่พี่เคยพูดว่าน่ากลัวต่อไป ศิลปะมวยไทยอาจจะไปโผล่ที่นั่นแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังคือจีน ให้ จีนนะ จับตานักมวยจีน ผมว่าจีนต่อไปเราสู้เขายาก เพราะจีนเนี่ยคือเขาประชากรเขาเยอะ ค่ะ แล้วตอนนี้เขาเริ่มเปิดตลาดมวยไทย แล้วมวยไทยก็ ตอนนี้ไปดังอยู่ที่เมืองจีน ก็คือเขาจัดกันเดือนละหลายนัดฮะ ค่ะ แล้วครูมวยที่ว่าเลิกจากมวยไทยไปก็ไปเป็นครูอยู่ที่เมืองจีนกันเยอะครับ อืม ก็ แต่ น่า มัน ถือ ก็ ว่า ยั เป็ ง นต มี ลา มุ ด ม ให มอง ญ่ ดีๆ คือถึงแม้ว่าในบ้านเราจะแก้ปัญหาไม่ได้ แล้วก็ไม่มีใครที่จะเป็นคีย์แมนมาแก้ปัญหา แต่ว่าในทั่วโลกเขาเห็นความสำคัญ แล้วก็มวยไทยได้ไปเผยแพร่ อันนั้นเป็นมุมมองดีๆที่น่าจะ มัน ทำ มัน ให้ ก็ดีเหมือนอย่างที่บอก แต่ทีนี้เราไปบ้านเขาเราก็ต้องต่อยกฎกติกาบ้านเขา มันก็อาจจะไม่ได้ต่อยเป็นมวยไทย100%อืม อาจจะมีเตะมีหมัด บางทีเขาจะห้ามศอก ค่ะ ห้ามเข่าอย่างเงี้ย อาจจะตีเข่าได้ทีเดียวกรรมการแยก ก็คือบางทีแต่ละชาติเขาก็กติกาไม่เหมือนเมืองไทยฮะ มันก็อาจจะไกลๆไป ไม่ใช่ ไก ม ล วย ๆ ไทยขนาดแท้ ก็เหมือนกับเควันพวกนี้ พวกคิกบ็อกซิ่งมันก็คือจะกลายจากมวยไทยไป แล้วเขาก็ไปดัดแปลงเอา อืมถามว่าตอนนี้พี่มองถึงทางออกไหมคะ ยังมองไม่เห็นฮะ ผมว่าทางที่ดีเนี่ย กรรมการทุกเวทีน่าจะมานั่งประชุมกันว่าจะให้คะแนนแบบไหน ให้ค่ายมวยเขาได้เข้าไปฟัง ค่ะ เขาจะได้ทำถูกตามที่กรรมการตั้งเอาไว้ อืม เพราะอย่างทุกวันนี้มันไม่รู้ว่า กรรมการให้คะแนนอะไรเป็นหลัก ค่ะ ถ้าให้แข็งแรงต่อไปเราก็จะไม่ต้องเล่นอาวุธอื่น เราก็จะปั้มอย่างเดียว มาดูมวยปล้ำกัน เออ แล้วไอ้พวกนี้ศิลปะมันก็อย่างที่บอกมันก็ต้องหายหมด แต่ถ้าพูดถึงว่าจะเอากรรมการมานั่งคุยกันทุกเวที จะมีปัญหาอีกไหมคะ เพราะว่าแต่ละค่ายแต่ละวิกเขาก็มีเส้น มัน ขีดแบ่งเหมือนกัน มันก็น่าจะต้องมาคุยกัน เพราะถ้าต่างคนต่างยึดกติกาของตัวเอง มันไม่มาตรฐานน่ะ ก็คือพูดง่ายๆ ทุกวันนี้ของแต่ละเวทีให้คะแนน ไม่เหมือนกัน แต่คือที่เหมือนกันอยู่อย่างเดียวคือให้ตามราคาเซียน ค่ะ เซียนต่อก็ต้องชนะ ทั้งที่มวยแพ้ด้วยนะ แต่เซียนต่อก็ต้องชนะ คือเขาจะให้แบบนั้นหมดทุกเวที อืม ก็มีทางเดียวคือกรรมการต้อง
ต้องไม่ยอมพวกเซียนมวยอ่ะ ค่ะ อันนี้เราเข้าใจกรรมการนะครับ แต่ อย่าง ใค ส ร มมติ ที่จะนำกรรมการพวกนี้สามารถมานั่งโต๊ะคุยกันได้ ผมว่ามันยากเพราะพวกนี้เขา มันต้องไปถึง เป็น หน่วยงาน ผลประโย ข ช อ น์ งภาครัฐเลยไหมคะการกีฬาแห่งประเทศไทย นั่นอันนั้นผมว่าน่าจะเป็นเสาหลักเลยว่าเรียกกรรมการทุกเวทีมานั่งคุยว่าให้คะแนนกันยังไง ไม่ใช่ว่าต่างคนต่างให้ต่างคนต่างให้ตามเซียนมันก็ต้องหมดไปโดยปริยายฮะวงการมวย พูดถึงค่ายมวยพี่บ้าง ครับ พบธีรธรรมเป็น ฮะ ค่ายหนึ่งที่เกิดมาประมาณ 6-7 ปีแล้ว ครับผม นะคะที่พี่ทำค่ายมวยมา ฮะ นะคะตอนนี้พี่ถือว่าดูเฉพาะค่ายมวยพี่ ฮะ ไม่ถึงกับวิกฤตเหมือนค่ายมวยเล็กๆ อย่างนั้น ไม่ ใช่ห ไม่เหมือนกันนะเพราะอย่างผมทำมวย ค่ะ ผมทำเพราะว่าเราสอนเด็กเพราะเด็กพวกนี้มาคือ เราสอนมาจากนักเรียนเขาเสียตังค์มาเรียน แล้วพอเขาเริ่มพัฒนาเขาเริ่มมีความสามารถ เราก็หารายการให้เขาต่อย แต่อันเนี้ยเราต้องได้รับความยินยอมจากผู้ปกครองเขาก่อน ถ้าผู้ปกครองเข้ามาคุยกับเอ้ยครูมาศเด็กเขาอยากลองต่อย ค่ะ ช่วยหารายการให้หน่อยอย่างเงี้ยเราก็จะสนับสนุน พอเขาเริ่มเก่งเราก็เริ่มทำเข้ามาเป็นมวยอาชีพฮะ อืมแล้วพี่สอนแม่ไม้มวยไทย ผม เต็ ส ม อน ที่ ทุก ศิลปะทุกอย่าง สอนทุกอย่างผมสอนก็ตั้งถีบหมัดเท้าเข่าศอกคือ เราจะสอนตั้งแต่เบสิกเลย ค่ะ สังเกตได้มวยผมนี่เวลานั้นอาวุธทุกอย่างหลากหลายครบ แต่ทีนี้ไปต่อยสู้เขาไม่ได้เพราะอะไรก็คือการให้คะแนน อันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งจากเวทีล่าสุดที่พี่พานักมวยไปต่อยเหมือนกัน แล้วก็ได้รับการตัดสินแบบไม่เป็นธรรม ก็จริงๆ อันนี้เราก็ไม่ได้ว่าค่ายเราค่ายเดียวค่ายทุกค่าย ค่ะ ที่เป็นค่ายเล็ก ไปเจอกับค่ายใหญ่ๆก็เสร็จหมดฮะ อืม นอกจากว่าไปต่อยน็อกหรือไปตีศอกแตกอะไรมันอีกเรื่องหนึ่ง ค่ะ มีโอกาสได้พานักมวยไปชกในต่างประเทศแล้วหรือเปล่า ผม คะพี่ พาไปหลายประเทศแล้วฮะ เพราะอย่างของผมก็มีไปอิตาลีไปอเมริกาไปฝรั่งเศสอะไรพวกนี้ก็ ค่ะ อย่างจีนก็จะมีไปต้นเดือนนี้ก็มีไปฮะ ก็คือหลาย ๆ ค่ายมวยก็ต้องใช้วิธีนี้เป็นการเรียกว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่ในการหารายได้เข้าค่าย ค่ายเล็กๆยากฮะที่ ค่ะ จะได้ไปต่อยต่างประเทศ เพราะบางทีทางโปรโมเตอร์ต่างประเทศเขาไม่รู้จักค่ายเล็กๆ คือเข้ามาเขาจะมาเจาะจงตรงค่ายใหญ่ก่อน ค่ะ เพราะค่ายใหญ่มีมวยไหมหรือไม่นอกจากว่าค่ายใหญ่ก็ไปอาจจะไปเอามวยค่ายเล็ก ๆ มาไปต่อยนะ มันก็จะเป็นมีแค่นั้น เพราะทุกวันนี้โปรโมเตอร์ติดต่อมาทางเมืองไทยเขาจะหาค่ายใหญ่ ๆ ก่อน ค่ายที่มีมวยใหญ่แล้วมีมวยไปต่อยต่างประเทศบ่อยอย่างเงี้ยเขาจะเข้าตรงมาตรงนั้น ค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่ทำให้ค่ายใหญ่อยู่รอด อ่าฮะ ค่ายเล็ก ๆ เนี่ยหลาย ๆ ท่านก็มองว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่ปีก็จะต้องเขาเรียกว่าล้มหายตายจากกันไป อย่างนั้นมันนานไปหลาย ๆ ปี ผมพวกนี้ผมว่าปีสองปี อาจจะเร็ว ๆ นี้ นะฮะ โอ้โห ถ้างั้นก็มองเป็นวิกฤตที่ วิกฤตฮะอย่างที่ผมบอกว่ามันถึงจุดตกต่ำที่สุดแล้วตั้งแต่ผมอยู่วงการมวยมา ค่ะ ผมอยู่มาตั้งแต่ผมอายุ10 ขวบ เราก็เห็นมาตั้งแต่รุ่นพี่ ค่ะ รุ่นนั้นเขาก็จะดังในยุคของเขาค่าตัวและค่าเงินมันก็จะไม่เหมือนกัน อาจจะเป็นเพราะครูมวยทุกวันนี้ไปสอนในต่างประเทศกันเยอะ ก็ ด้วยห มี รือเปล่า ส่วน ครูมวยที่ชื่อดัง ๆ ไป ฮะ เปิดค่ายสอน ฮะ แล้วแทนที่จะถ่ายทอดวิชาความรู้ในบ้าน เอาวิชาความรู้ไปต่างประเทศ เพราะว่ามันมีรายได้เยอะกว่า เยอะ เป็น ถูก ครูมวย ต้อง ที่เมืองไทย เต็ม ค่า ที่ ตัวน้อย เอาอย่างสมมติทั่วๆไปอย่างทุกวันเนี้ยค่ายมวยทั่วๆไป ค่ะ ผมให้เลยเดือนละ10,000ถือว่าเยอะนะ อย่างเทรนเนอร์3-4 คนนี่3-4 หมื่น ค่ะ ค่ายเล็กๆ ไม่มีเงินจ้างพวกนี้มันต้องอยู่กันด้วยใจบางทีเดือนนึงอาจจะได้ 3,000-4,000 แต่พวกนี้เวลาเขาไปอยู่ต่างประเทศอย่างน้อยๆเดือน 7-8 หมื่นหรือ ค่ะ ถ้ามีชื่อเสียงเป็นแชมป์เขาก็จะเดือนเป็นแสนฮะ อืมคราวนี้พี่มองว่าถ้าเกิดว่าค่ายมวยเล็ก ๆ ล้มหายตายจากไป การตัดสินไม่เป็นธรรมนักมวยเก่ง ๆ ไม่อยากขึ้นเวทีแล้ว อนาคตของการสร้างนักมวยไทยของเรามันจะไปทิศทางไหนต่อพี่ มันก็ มันจะไม่มี ยา นักมวย มั ดีๆต่อยอะ มันไม่มีฮะทุกวันนี้ก็อย่างที่ผมบอกว่า มันก็มีอยู่ไม่กี่ค่าย ค่ะ เพราะทุกวันนี้มวยมันอาจจะมีอยู่สัก5-6 ค่ายที่เวียนต่อยกันเอง เพราะมวยเขาซื้อมวยมาเยอะ มวยมันก็ต้องต่อยกันเองไอ้ค่ายเล็กๆก็คือไม่ได้ต่อยกับเขาหรอก แล้วไอ้พวกที่จะไปต่างประเทศ มันก็สู้ฝรั่งเขาไม่ได้ เพราะอย่างฝรั่งเนี่ยคือเขาไม่ได้ให้คะแนนลูกแข็งแรงเขาไม่ได้ให้คะแนนตรงมาคุมรูปมวย ค่ะ เขาให้คะแนนตรงที่ว่าใครออกเยอะ เข้าเป้าเยอะ อืม บางทีสังเกตดูเวลามวยบ้านเราไปต่อยต่างประเทศเราแพ้ เราก็ไปหาว่าเขาโกง
อืมจริงๆเขาก็อาจจะไม่ได้โกงคือเขาให้คะแนนตามอาวุธ แต่บ้านเรามันจะไม่ติดตรงที่ว่าลูกแข็งแรง อืม อย่างฝรั่งเนี่ยไปหักเขาล้ม4-5 ทีแต่เขาต่อยได้4-5 หมัดเขาชนะแล้วฮะเขาไม่ได้มาดูลูกแข็งแรงเขาไม่ได้มาดูการคุมรูปมวยต่างชาติเขาให้ เพราะว่าใครออกอาวุธเยอะออกเข้าเป้า ฟังดูเหมือนกับปัญหาที่มันเกิดขึ้น เพราะว่ามันไม่มีใครที่จะจับอะไรให้เข้าที่เข้าทาง ไม่มีระบบไม่มีการตรวจสอบ ก็อย่างที่ เพราะว่ามัน ผมบอก มันเป็นวงการมวยที่บอกว่าเรา มันเป็น ดูแลกันเองเราดูแลกันได้ ก็อย่างทุกวันนี้กฎหมายมีมา ไม่ได้ช่วยอะไรพวก ค่ะ นักมวยไม่ได้ช่วยหัวหน้าค่าย ผม ค่ะ ก็ผมถามว่าทุกวันนี้ถ้ามีกฎหมายกับสมัยก่อนที่ไม่มีกฎหมายที่ผมอยู่เติบโตมาจากตรงนั้นว่าเหมือนเดิมดีกว่า อืมไม่มีพรบก็อยู่ได้ ก็อยู่ได้ พรบก็ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหา ไม่ได้ อะร ช่วยอะไรฮะช่วยเหมือนกันช่วยนักมวยให้เป็น ค่ะ อิสระมากขึ้น กฎหมายตรงนี้มาเพื่อช่วยนักมวย ค่ะ ช่วยนักมวยเพราะอะไรอย่างสมัยก่อน ผมเป็นนักมวยของสมมุติว่าผมอยู่กับครูยอดธง ค่ะ แล้วผมจะย้ายไปอยู่ค่ายอื่น มันไม่ได้มันศักดิ์ศรีแล้วเขาเรียกว่าอะไร บุญคุณ เราจะย้ายไปอยู่ที่อื่นไม่ได้ ค่ะ แต่มาทุกวันนี้นักมวยไม่พอใจค่ายนี้หนีกลับบ้าน 3-4 เดือน แล้วมาหาที่กกทมาขอย้ายค่ายมาอยู่ค่ายนี้ ค่ะ ไม่คิดถึงหัวหน้าค่ายบางทีเขาเลี้ยงมา7-8 ปี10 กว่าปี เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กพอโตขึ้นมาไม่อยากอยู่ไม่พอใจไปอยู่ค่ายนู้นให้เงินดีกว่า ก็คือกฎหมายมันออกมาช่วยนักมวย แต่มันช่วยในทางที่ผิด อืม มันก็ต้องเห็นใจหัวหน้าค่ายด้วยฮะ อืม หัวหน้าค่ายกว่าจะเลี้ยงมวยมาคนหนึ่งนี่ไม่ใช่ว่าเลี้ยง3 เดือน 6 เดือนดังนะบางทีเขาเลี้ยงมาตั้งแต่10 ขวบเนี่ยกว่าจะมาดัง19-20เขาต้องเลี้ยงกี่ปีแล้วอยู่ๆนักมวยไม่พอใจ นักมวยอยากย้ายค่ายไปอยู่ค่ายอื่น กฎหมายย้ายได้ อืม เพราะหัวหน้าค่ายไม่หารายการต่อยให้4 เดือน 5 เดือน มีสิทธิ์ย้ายได้ ค่ะ แต่ทีนี้ไม่ดูนักมวยบางทีมันหนีกลับบ้านเงี้ยกูไม่ต่อยมา4-5 เดือน หัวหน้าค่ายไปเสนอมวยได้ไหมไม่ได้ ค่ะ เพราะมวยไม่ซ้อม มันก็มีรายละเอียด ซึ่งบาง ฮะ ทีกฎหมายมันก็ไม่ได้คำนึง มันไม่ได้ช่วยอะไรกับวง ถึ การ งปัญ มวย หาของแต่ละค่ายมวยด้วย ฮะ คราวนี้พูดถึงมารยาทในวงการมวยอย่างหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นปัญหาทำให้มวยมันไม่ดุเด็ดเผ็ดมัน คนไม่อยากจะเข้าไปดูสนามอย่างการห้ามย้ายวิกเนี้ยพี่ ย้ายกันได้น้อยคือ เวทีเนี้ยก็มีแค่ค่ายเนี้ยแหละ เคยต่อยเวทีเนี้ยมาตลอดก็ห้ามไปต่อยเวทีอื่น ก็อย่าง คน ที่ ก็ บอก ไม่อยากจะเข้าไปดูสนามนี้แล้ว เพราะว่ามัน ก็ มี อย่าง แต่นัก ที่บ ม อ วย กว่า เก่า ทุกวันเนี้ยมันก็ต่อยเวียนกันไปอยู่แค่เนี้ย ๆค่ะ ผมยกตัวอย่างว่าทุกวันนี้มีมวยเงินแสนอยู่10 คนที่น้ำหนักเดียวกันนะเอาไปอยู่ศึกนี้ ค่ะ 3 คน ไปอยู่ศึกนี้อีก3 คนไอ้ศึกนี้4 คนไอ้ศึก4 คนมันก็เวียนต่อยกันอยู่แค่นั้นน่ะเพราะมันขอมวยกันมาไม่ได้ ไม่เหมือนเมื่อก่อน ไม่เหมือนเมื่อก่อนยังขอมวยกันได้โปรโมเตอร์เวทีเดียวกันยังขอมาต่อยศึก สมมติว่ารายการใหญ่ขอได้ หรือทางราชดำเนินที่ไม่ได้ทะเลาะกันคือขอไปต่อยได้ แต่มาทุกวันนี้มันน้อยมาก นอกจากว่าโปรโมเตอร์ราชดำเนินกับโปรโมเตอร์ลุมพินีเขามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน พี่ว่าเกิดจากรายการที่เดี๋ยวนี้มันขอมวยกันไม่ได้ละ มันก็มีส่วน ผมว่าเป็นเพราะว่าโปรโมเตอร์ไม่สามัคคีกันเองมากกว่า ค่ะ มันก็เหมือนอย่างที่บอกว่า กลุ่มใครกลุ่มมันสมมุติว่ากลุ่มเนี้ยมีโปรโมเตอร์อยู่รวมกัน3 ศึก ค่ะ กลุ่มนี้4 ศึกเขาก็จะเวียนกันเองแค่ไอ้4 ศึกเขาก็จะหาวนอยู่แค่นั้นไอ้3 ศึกนี่ก็จะวนอยู่แค่นั้น ไอ้นู่น3 ศึกก็จะวนกันอยู่แค่นั้น เพราะตัวนี้โปรโมเตอร์ไม่ใช่ว่าเขาจะลงรอยกัน อันนี้เราไม่รู้ตื้นลึกหนาบ้านของเขาฮะมันก็เลยทำให้มวยมันไม่หลากหลาย นั่นก็เป็นส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งด้วยแล้วอย่างทุกวันนี้ถามว่า ให้ผมไปดูมวยผมไม่ ค่ะ อย่าว่าแต่ให้ไปดูฟรีเลยจ้างผมยังไม่ไปนั่งดูเลยทุกวันนี้ อืม มันถึงขนาดนั้นแล้วก็ไอ้ชาวบ้านที่เข้ามาดูไม่ต้องไปหวัง เข้ามาอย่างน้อยๆถ้ามาจากต่างจังหวัด 2,000 ไม่พอ อันนี้คือค่าเดินทางค่ากิน ค่าตั๋วทุกอย่างมัน มา ต้อง ดูมาดูมวย มาดู ที มวยอย่างเดียว เหนื่อยนะคะพี่ เหนื่อยครับ แล้วถามค่ะ จริงไหมที่โปรโมเตอร์เขาเลือกกรรมการได้ มีคนพูดกัน อันนี้ต้องถามเพราะพี่เป็นคนในวงการอยู่แล้ว อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ผมคิดว่า ถ้าเขาสนิทกับใคร โอเคตอนต่อยคือเขา
เขาไม่ยุ่งแต่คือโดยลึกๆเขาอาจจะมีคุยกัน อืม ไม่ต้องโปรโมเตอร์อย่างเซียนก็เหมือนกันบางทีกรรมการก็อาจจะรู้เห็นกับเซียน ผมไม่รู้ว่าทุกวันนี้กรรมการห้ามคู่หนึ่งได้ค่าห้ามเท่าไหร่ แต่ถ้าเขาอยู่กับเซียนเขาอาจจะได้นัดหนึ่งหลายหมื่น หรืออาจจะเป็นแสนนัดใหญ่ ถ้าเซียนชี้นำก็หมายถึงมันก็นำสู่กระบวนการ ก็นั่น ล้มมวยได้ ๆไอ้ล้มมวยผมว่าทุกวันนี้มันยากอะ อืม ไอ้ล้มมวยนะมันยาก แต่ถ้าคนจะล้มมวยถ้าฉลาดมันก็ไม่ยากหรอกถ้าคนฉลาดนะ ค่ะ เพราะตัวนี้มันมีอะไรให้แพ้ได้หลายอย่าง อย่างจับเชือกเนี้ยชนะอยู่ดีๆต่อ3-4-1 ค่ะ จับเชือกทีเดียวราคาไหลไปอยู่ตรงข้ามแล้ว อืม คายฟันยางทิ้งมวยชนะอยู่ดีๆเนี่ยนักมวยสมมุติว่าอยากจะล้มคายฟันยางทิ้งแพ้เลย ค่ะ ผมไม่รู้ว่าเขาตัดสินกันยังไง ซึ่งจริง ๆ มองออก ไม่ อยู่แล้วว่ามันเป็นอาการผิดปกติ คือบางคนเนี่ยตั้งใจ ค่ะ คายบางคนอาจจะหลุดเองโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ แต่ก็คือแพ้เหมือนกันตัวนี้มวยที่มันจะทำไปแพ้มีไม่กี่อย่างหรอกเตะซ้ำให้เห็นเลยว่าเตะซ้ำ ค่ะ ถ้าโดนด้วยชนะฟาวล์ไปเลย อืม ก็คือมันมีวิธีล้มหลายอย่างมันอยู่ที่ว่านักมวยฉลาดไม่ฉลาด อืม ก็ถึงบอกตัวนี้มวยล้มมันไม่ยาก ค่ะ มันมีวิธีให้ล้มได้หลายอย่าง แต่ไอ้พวกที่คิดพวกนี้มันก็ไม่เจริญหรอกมันก็หากินได้แค่ตรงนั้น แต่การทุกอย่างคือที่พี่พูดมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรรมการ ฮะ คนดูน้อย รวมไปถึงมวยล้ม มวยล้มด้วย ฮะ มันก็คือมาจากเรื่องของการพนัน การพนันเป็นหลักครับ อย่างนี้ก็คงจะเป็นเรื่องที่แก้ได้ยากมากไปอีก ยากไหมมันอยู่ที่กรรมการฮะ ค่ะ กรรมการไม่กล้าสวน เพราะกรรมการถ้าชูสวนเวทีก็ลำบาก ค่ะ อย่างสมมุติว่าเอากรรมการชูสวนเมื่อไหร่เซียนมันสไตล์เมื่อไหร่เวทีลำบาก อ๋อ เพราะเซียนมันไปหน้าเวทีมันก็จะไม่เข้าไม่ซื้อตั๋วเข้า ค่ะ มันก็ไปนั่งเล่นอะไรกันเวที เก็บค่าดูไม่ได้ โดนไป4-5 นัด เวทีเจ๊งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทุกวันนี้มันหลักสำคัญมันอยู่ที่เซียนแค่นั้นแหละ ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่พี่มองว่าโอ้โหเดด ยาก ล็อกเลยดีกว่าย ากฮะ พี่มาศไม่น่าจะมีทางไหนแก้ได้ ถ้าหากภาครัฐ ไม่ลงมาใส่ใจ ใช่ คนวงการมวยไม่จับมือไม่สามัคคีกัน ฮะ อนาคตไม่รู้จะอยู่ตรงไหนแล้วนะคะมวย ก็ ไทย ผมบอกว่า10 ปีอาจจะไม่มีคนดูมวยก็ได้ฮะ ค่ะ มันก็ค่อยๆหายไป อืม อย่างที่ผมบอกตั้งแต่เริ่มต้นว่าอีกสัก7-8 ปีหรือ10 ปีข้างหน้าอาจจะมีคนดูมวยแค่ ค่ะ 100 คน ที่ไปดูนั่นคือพวกเซียนมวยนะ ค่ะ ก็อาจจะมีแค่นั้น อืม และไอ้ค่ายมวยมันก็คงไม่มีใครทำอ่ะมันก็ค่อยๆหายไป อันนี้เป็นสิ่งที่ น่าเป็นห่วง ที่ นะ พี่ออกมาพูดเพื่อให้สังคม หรือว่าคนในวงการมวยผู้ชม ฮะ เองก็ตามเนี่ยได้ตระหนักว่าวงการมวยมันวิกฤตแล้วจริงๆ ใช่ครับ นะคะ วันนี้ขอบคุณพี่มาศมากนะคะ ครับ ที่ ผม ให้ข้อมูลถือว่าเป็นคนในวงการที่ได้สะท้อนปัญหาที่เกิดขึ้นจริงค่ะ ครับ คุณผู้ชมคะในการพูดคุยวันนี้นะคะกับสามารถพยัคฆ์อรุณค่ะเราก็รู้เบื้องลึกเบื้องหลังในวงการมวยมากยิ่งขึ้นนะคะวันนี้พี่มาศได้สะท้อนว่าวิกฤตมันเกิดขึ้น จากกรรมการเป็นหลัก จากการที่ทำให้ไม่มีผู้ชม แล้วก็การพนันเป็นตัวชี้นำการตัดสินได้ด้วยนะคะ วันนี้ค่ะถึงแม้ว่าจะสะท้อนปัญหาอย่างไรก็ตาม แต่ว่าทางออกนั้นดูเหมือนว่าจะยังคงมืดมิดสำหรับวงการมวยนะคะ สิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือในฐานะสื่อมวลชน สะท้อนปัญหาที่เกิดขึ้น เพื่อให้สังคมได้ตื่น แล้วก็ให้ความสำคัญกับการเกิดวิกฤตของวงการมวยไทยในครั้งนี้ค่ะ นี่คือตอบโจทย์ในค่ำคืนนี้นะคะ เรากลับไปที่คุณณฐาค่ะ